อันมีเวียงวังคลังงาทำให้การบริหารราชการแผ่นดินมีความชัดเจนยิ่งขึ้นราชดำริให้มีการปรับปรุงการปกครองหัวเมืองชั้นในเพื่อเป็นการรวมศูนย์การปกครองโดยให้หัวเมืองชั้นในมีฐานะเป็นเมืองลูกหลวงหลานหลวงอยู่ภายใต้การปกครองของเสนาบดีในเมืองหลวง